อ๋ออันนี้ล็อกกี้นะคะเจ้าตัวตะกะดูดิแล้วดูออสซี่ดิพ่อหนุ่มหุ่นเพรียวแฮนซัมตอนนั้นดีว่าจะเอามาเลี้ยงแค่ตัวเดียวแต่แม่บอกว่าเดี๋ยวน้องจะเหงาก็เลยได้เอามา2 ตัวก็ดีไปนะคะมานี่ลักกี้อันนี้น้องก็เริ่มจำชื่อตัวเองได้นะคะไหนใครชื่อออสซี่อันนี้หนูชื่อออสซี่ค่ะอันนี้หนูชื่อร็อกกี้เจ้าตัวตะกะกินทีโอ้โหแม่เจ้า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 จริงจริงจริง